เรามาทำความรู้จักกับบรีฟงานกันหน่อยนะครับผมสวัสดีครับอัสนะครับเวลาเราคุยงานกันเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ต้องทักแชทมาดีลงานกันใช่ไหมฮะซึ่งการทำแบบนี้ครับมันเสียเวลาด้วยกันทั้งคู่นะครับผมเป็นการดีลงานที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่เราจึงควรทำสิ่งที่เรียกว่า Creative Brief ออกมาก่อนนั่นเองเป็นเอกสารสั่งงานแบบย่อๆนั่นเองนะฮะสิ่งสำคัญในการทำ Brief ก็คือต้องสั้นกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับในส่วนของงานภาพประกอบเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คือควรใส่ไว้ใน Brief ด้วยนะครับไปดูกันเลยอย่างที่1ก็คือสเปคงานโดยทั่วๆไปนะครับได้แก่จุดประสงค์ของงานนะครับผมขนาดของชิ้นงานแล้วก็ฟอร์แมตที่จะต้องส่งจุดประสงค์ของงานก็คือเหมือนกับเป็นการบอกว่าชิ้นงานที่จะจ้างวาดเนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับงานโฆษณางานพิมพ์เป็นหนังสือหรือว่าเป็นภาพยนตร์อะไรอย่างนี้นะครับผมการที่บอกจุดประสงค์ในการทำงานเนี่ยนะครับมันจะทำให้นักวาดเข้าใจว่าไอชิ้นงานนี้เอาไปทำอะไรแล้วเราก็จะสามารถพยายามทำงานออกมาให้ตอบจุดประสงค์นั้นได้มากที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องของขนาดชิ้นงานนะครับก็คือควรจะเป็นขนาดของต้นฉบับนะครับไม่ใช่ขนาดของไซส์งานจริงๆที่จะเอาไปใช้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นงานพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเข้าใจว่าทำหนังสือขนาดไซส์ A4 แต่ว่าไซส์งานต้นฉบับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะใหญ่กว่า A4 นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะต้องเผื่อสิ่งที่เรียกว่าระยะตัดตกไว้หรือที่เรียกว่า bleed นั่นเองนะครับฟอร์แมตที่ต้องการจะให้ทำไฟล์ส่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น PSD PNG ต้องเก็บเลเยอร์ต้องรวมเลเยอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็แจ้งไว้ด้วยก็จะดีนะฮะแล้วก็นอกจากเรื่องที่กล่าวไปทั้งหมดเนี่ยก็จะมีจำนวนชิ้นที่ต้องส่งสีที่กำหนดหรืออื่นๆซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะครับมันควรจะชัดเจนเป็นอย่างแรกๆเพราะว่าถ้าเกิดทำไม่ตรงสเปคแล้วเนี่ยเวลาเราแก้ไขเนี่ยมันก็เสมือนกับว่าทำใหม่ทั้งชิ้นเลยนะครับอย่างที่2นะครับคำอธิบายของโจทย์สั้นๆคือเป็นการอธิบายสิ่งที่อยากจะให้นักวาดออกมานั่นเองนะครับเป็นคีย์เวิร์ดหลายๆคำมารวมกันก็ได้หรือจะเป็นประโยคสั้นๆสัก 1-3 ประโยคนะครับผมตัวอย่างเช่นถ้าเกิดต้องการออกแบบตัวละครนะครับอาจจะเขียนโจทย์ไว้ประมาณว่าสาวแว่นพนักงานออฟฟิศสมัยใหม่ดูคูลอะไรประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับพยายามอย่ายืดเยื้อเกินไปนะครับหรือว่าส่งนิยายมาให้อ่านทั้งเล่มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะออกแบบตัวละคร1ตัวมันก็ดูจะมากเกินไปนิดนึงนะครับข้อที่3ก็คือ reference ถ้ามีนะครับผมในบางครั้งเนี่ยการอธิบายคอนเซปต์ออกมาเป็นคำพูดนะครับมันอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับการที่เราใช้ภาพ reference คุยกันแทนเนี่ยก็จะทำให้เหมือนกับเราเข้าใจได้ตรงกันมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับสีมูดหรือว่าโทนอะไรประมาณนี้นะฮะบางครั้งเนี่ยเราเข้าใจสีอาจจะไม่ตรงกันก็ได้อย่างสีแดงของลูกค้ากับสีแดงของนักวาดเนี่ยครับอาจจะเป็นคนละเฉดกันก็ได้เป็นต้นนะครับผมข้อ4 schedule หรือว่าตารางงานนั่นเองครับงานที่ไม่มีเดดไลน์เนี่ยก็จะทำให้นักวาดจัดลำดับความสำคัญได้ไม่ถูกนะครับสุดท้ายก็อาจจะเสี่ยงที่จะโดนดองงานได้นั่นเองดังนั้นควรจะระบุเดดไลน์กันให้เรียบร้อยนะครับซึ่งอาจจะไม่ต้องเป็นเดดไลน์สุดท้ายอันเดียวก็ได้ใช้วิธีการเหมือนกับทำเป็นเดดไลน์ย่อยๆเรียกว่าการทำไมล์สโตนนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราจะต้องส่งงานวันที่16เป็นเดดไลน์สุดท้ายเราอาจจะแบ่งไมล์สโตนเป็น4อัปเดตย่อยๆก็ได้แก่ส่งภาพร่างตัดเส้นล่างสีแล้วก็เพ้นสีนั่นเองครับไทม์ไลน์ในการทำงานของเราก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นั่นเองครับผมแล้วก็อย่าลืมเผื่อเวลาแก้ไขงานลงไปในตารางงานให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมหลังจากที่เราได้บรีฟคร่าวๆออกมาแล้วนะครับก็แนะนำว่าให้ลองอ่านทบทวนดูก่อนสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะตรวจทานถ้าเกิดขาดตกบกพร่องอะไรก็อย่าลืมเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถ Export ออกไปเป็นเอกสารที่เปิดอ่านง่ายๆอย่างเช่นอาจจะเป็นเอกสาร PDF เป็นต้นนะครับแล้วก็เอาเอกสารนี้ไปคุยงานกับนักวาดที่ต้องการได้เลยครับผมซึ่งการทำ brief เนี่ยนะครับอาจจะดูเป็นแบบงานเอกสารน่าเบื่อนิดนึงเนี่ยแต่ว่ามันก็มีประโยชน์นะฮะก็นอกจากจะเซฟเวลาของทั้ง2ฝ่ายแล้วนะครับก็ยังช่วยลดข้อผิดพลาดในการทำงานแล้วก็ยังช่วยทำให้เราไม่ลืม
รายละเอียดงานที่คุยกันไว้อีกด้วยครับผมใครที่มีประสบการณ์คุยงานกับลูกค้าที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ยนะครับลองแชร์วิดีโอนี้กันออกไปเยอะๆนะครับเผื่อลูกค้าจะเข้ามาดูนะครับทุกคนก็จะได้คุยงานกันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ